สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมโป้คลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอน6ลิตรนะครับเป็นแกลลอนบรรจุน้ำดื่มนะครับผมเป็นแกลลอนพลาสติก6ลิตรซึ่งหลังจากเราใช้น้ำข้างในหมดแล้วนะครับเราจะนำมาทำของใช้ภายในครัวเรือนกันครับจัดเก็บถุงพลาสติกครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับน้ำดื่ม6ลิตรครับผม